ประเด็นที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับก็คือเราพบว่าสำหรับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าใดๆเนี่ยนะครับค่า cross product ของเวกเตอร์สนามไฟฟ้ากับเวกเตอร์สนามแม่เหล็กค่านี้นะครับจะชี้ในทิศเดียวกับการเคลื่อนที่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ายกตัวอย่างเช่นในรูปนี้นะจะเห็นว่าถ้าทิศของสนามไฟฟ้านะครับมีทิศแบบนี้แล้วทิศของสนามแม่เหล็กมีทิศแบบนี้นะจะเห็นว่าจากกฎมือขวาทิศของ e cos b นะครับทิศของ e cos b จะมีทิศในแนวนี้นะครับตัวนี้คือทิศของ e cos b นะ e cos b ตามกฎมือขวาซึ่งทิศของ e cos b นี้จะเป็นทิศของการเคลื่อนที่ของคลื่นด้วยนะครับจะเป็นทิศของการเคลื่อนที่ของคลื่นด้วยทีนี้ นอกจาก e cos b เนี่ยนะครับจะเป็นทิศของการเคลื่อนที่ของคลื่นแล้วเนี่ยนะครับเราพบว่าเวกเตอร์ e cos b ตัวนี้ยังมีสมบัติอย่างอื่นนะที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์มากกว่าการบอกทิศของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับถ้าเราดูขนาดของ e cos b จะเห็นว่าเนื่องจากสนามไฟฟ้าจะตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กเสมอใช่ไหมครับในคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพราะฉะนั้นขนาดของ e cos b ก็เลยมีค่าเท่ากับเอาขนาดของ e กับ b คูณกันตรงๆนะ g มันคือ eb sin ซีตาแต่ซีตามีค่าเท่ากับ90องศาเนื่องจาก e ตั้งฉากกับ b อย่างที่บอกไปแล้วนะครับซึ่งถ้าเราใช้ความสัมพันธ์e มีค่าเท่ากับ cb เมื่อ c คือความเร็วแสงหรือใช้ความสัมพันธ์ b มีค่าเท่ากับ e ส่วน c นะครับ e ส่วน c นะเราก็จะได้ว่าผลคูณ eb นะก็อาจจะเขียนอยู่ในรูปของ e กำลัง2ส่วน c นะครับ e กำลัง2ส่วน c หรือจะเขียนในรูปของ cb กำลัง2ก็ได้นะครับทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากความสัมพันธ์ระหว่าง e กับ b นะครับแต่ทีนี้ไอ้ค่า e กำลัง2ส่วน c เนี่ยนะครับเรารู้ว่าในบริเวณที่มีสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กเนี่ยมันจะมีพลังงานอยู่ที่บริเวณนั้นนะครับแต่เนื่องจากสนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็กมันกระจายทั่วไปในปริภูมิเพราะฉะนั้นมันจึงสะดวกกว่าถ้าเราจะพูดถึงความหนาแน่นพลังงานนะครับไม่ได้พูดถึงตัวพลังงานโดยตรงทีนี้เนื่องจากบริเวณที่มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมีทั้งสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กความหนาแน่นพลังงานก็จะเป็นผลรวมของความหนาแน่นพลังงานของสนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็กรวมกันนะครับในกรณีของสนามไฟฟ้าความหนาแน่นพลังงานก็จะมีค่าตามสมการแรกเลยนะ UE ตัวนี้มีค่าเท่ากับ1/2 เอพซิลอน0 e กำลัง2ในขณะที่พลังงานที่สะสมอยู่ในสนามแม่เหล็กก็คือ1/2 มิล
b กำลังสองนะทีนี้ เหมือนเดิมนะครับถ้าเราใช้ความสัมพันธ์ e เท่ากับ cb นะฮะและเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือ c มีค่าเท่ากับเส้นหนึ่งส่วนสแควร์รูทมีศูนย์เอฟซิลอนศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราแทนค่าb นะด้วย c คูณกับ e นะ c คูณกับ e เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเขียนพลังงานรวมนะครับให้อยู่ในรูปของสนามไฟฟ้าเราก็สามารถจะใช้ความสัมพันธ์ในส่วนของ b นี้นะเพื่อกำจัดตัวแปรออกไป1ตัวแต่ถ้าเกิดเขาต้องการจะเขียนค่าความหนาแน่นพลังงานในรูปของสนามแม่เหล็กนะเราก็จะต้องจัดการกับ e ตัวนี้คือเอาสนามไฟฟ้าออกไปเหลือเฉพาะสนามแม่เหล็กนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็ตามถ้าลองไปทำในรายละเอียดเราจะพบว่ามันมีค่าเป็นเอฟซิลอนศูนย์ e กำลังสองหรือไม่ก็ b กำลังสองส่วนมิวศูนย์